อ้วนณัฐพล คำถาเกลือนะครับเชิญชวนทุกท่านนะครับมาสัมมนาเวิร์กช็อปลงทุนหุ้นด้วยเครื่องมือทางเทคนิคเบสิกเลเวล2ไม่ใช่เซียนก็เรียนรู้ได้อยากให้มาเรียนกันเยอะๆนะครับเราจะได้แชร์ประสบการณ์ในคลาสเรียนด้วยก็ฝากไว้นะครับสำหรับงานสัมมนาแล้วก็พบกันในวันเสาร์ที่26พฤษภาคมพ.ศ. 2561ครับสำรองที่นั่งด่วน 0819849735 หรือ Line ID @moneyplus ด่วนรับจำนวนจำกัดนะครับรายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสงสนับสนุนโดยบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนสวัสดีครับคุณผู้ฟังครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินรายการ Money Shot โดยผมยุทธนากระบวนแสงทางสวทคลื่นข่าวคุณภาพ FM 97 จันทร์ถึงศุกร์บ่าย 3 โมงถึง 4 โมงเย็นเราพบกันที่นี่ส่วนวันเสาร์และวันอาทิตย์พบกันทาง FM 101 ในรายการ Money Plus เริ่มต้นตั้งแต่บ่าย 3 โมงเป็นต้นไปเช่นเดียวกันนะครับสำหรับคำถามที่ฝากเข้ามาเชิญได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน Line ID ของเราก็คือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A assign พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A assign แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัวเชิญนะครับคุณรัตนีที่ฝากคำถามมาเรื่องวางแผนทางการเงินวันนี้นะครับช่วงที่2เชิญกูรูมาตอบให้แล้วคุณรัตนีติดตามฟังให้ได้นะครับส่วนคุณอัธพลฝากคำถามและลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว2260นะครับสนใจหุ้น IRPC จำกัดมหาชนและหุ้นของ SAT สมบูรณ์แอดวานซ์เทคโนโลยีจำกัดมหาชนน่าสนใจไหมน่าเข้าหรือไม่ถ้าจะเข้าซื้อตอนช่วงระดับราคาแถวไหนนะครับคุณบิ๊กอัธพลนะครับรอเลยครับวันนี้รีบจัดคิวตอบให้โดยด่วนนะครับคุณจุธาทิพย์ฝากคำถามและลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว3827นะครับสอบถามหุ้นของ TMB ธนาคารทหารไทยจำกัดมหาชนตอนนี้ติดอยู่ที่2.38 สตางค์ได้ยินข่าวว่าจะมีการควบรวมกิจการกับแบงก์กรุงไทยข่าวนี้จริงหรือไม่นะครับไม่ทราบยังไม่มีใครออกมายืนยันนะครับและจะส่งผลดีต่อหุ้นของ TMB หรือไม่เดี๋ยวจัดคิวตอบให้นะครับคุณจุธาทิพย์คุณดุสิตฝากคำถามและลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วน่ารักเช่นเดียวกันนะครับคุณดุสิต3426ถามตัว DIF กองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานโทรคมนาคมดิจิตอลนะครับกองทุนนี้เป็นอย่างไรจะเข้าซื้อดีหรือไม่นะครับเอาเป็นว่ารีบจัดคิวตอบให้นะครับ DIF ก็คือกองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานโทรคมนาคมดิจิตอลนั่นเองนะครับเดี๋ยวจัดคิวตอบให้แล้วกันนะครับคุณดุสิตคุณผู้ฟังครับข่าวดีสำหรับวัยเก่าครับทางโครงการให้เงินทำงานผ่านกองทุนรวมโดยตลาดหลักทรัพย์และสมาคมบริษัทจัดการลงทุนจะจัดงาน Mutual Fund Day ครั้งที่2วางแผนลงทุนเพื่อชีวิตดีๆวัยเกษียณสุขในวันอาทิตย์ที่6พฤษภาคม2561ที่ชั้น3อาคารตลาดหลักทรัพย์นะครับพบกับสัมมนาหลากหลายหัวข้อที่น่าสนใจสำหรับเรื่องการวางแผนการเงินการออมการลงทุนสำหรับเตรียมเข้าสู่วัยเกษียณและคนที่เกษียณแล้วถ้าไม่รู้ว่าควรบริหารเงินอย่างไรให้พอใช้ก็มาพบกับคำตอบที่งานนี้ได้เลยนะครับนอกจากนี้ครับก็ยังมีบริการรับคำปรึกษาจากนักวางแผนการเงินแบบตัวต่อตัวสามารถมาลงทะเบียนเพื่อรับบริการได้ที่หน้างานและที่สำคัญที่สุดกับการให้บริการครบถ้วนจากบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนชั้นนำ13แห่งทั้งการให้คำปรึกษาด้านการลงทุนการวางแผนการออมการลงทุนและเลือกซื้อกองทุนภายในงานตลอดทั้งวันนะครับและพิเศษครับพิเศษภายในงานรับกองทุนแนะนำสำหรับวัยเก๋าโดยเฉพาะนอกจากนี้ภายในงานก็จะมีโปรโมชั่นต่างๆสำหรับผู้ลงทุนอย่าลืมเตรียมเอกสารเพื่อพร้อมลงทุนมาด้วยนะครับมีแค่บัตรประชาชนแล้วก็บุ๊กแบงค์งานจะมีในวันอาทิตย์ที่6พฤษภาคม2561ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาจนถึง 16 นาฬิกา 30 นาทีณอาคารตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยสำนักงานใหญ่ชั้น3ถนนรัชดาภิเษกเดินทางสะดวกด้วย MRT สถานีศูนย์วัฒนธรรมทางออกที่3นะครับสนใจดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.thaimutualfundnews.com หรือ Facebook Thai Mutual Fund งานนี้จัดโดยโครงการให้เงินทำงานผ่านกองทุนรวมครับส่วนช่วงแรกของรายการ Money Shot
รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินไปติดตามดูแนวโน้มหุ้นไทยกันต่อนะครับทิศทางต่อไปของหุ้นไทยจะเป็นอย่างไรรวมทั้งไปติดตามดูหุ้นเด่นจากทางบริษัทหลักทรัพย์ ASL ผมเรียนเชิญรองกรรมการผู้จัดการหัวหน้าฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์ ASL คุณเบญจพลสุดวณิชให้เกียรติมาคุยและให้ความรู้กับเราด้วยในช่วงนี้ครับคุณเบญจพลสวัสดีครับสวัสดีครับคุณยุทธนาครับคุยกันทีไรฝนตกทุกทีเลยเนี่ยใช่ครับที่แล้วก็ฝนตก เกี่ยวกันไหมเนี่ย เมื่อเช้าคุณเบญจพลเซ็ตก็พยายามเลี้ยงตัวแถวๆ1780นะครับแล้วก็ชี้เห็นว่าความผันผวนก็ยังคงอยู่คู่กับตลาดหุ้นเราต่อไปนะใช่ครับเดี๋ยวกลับมาดูว่าแนวโน้มวันนี้จะเป็นยังไงนะครับครับผมแต่ว่าบิ๊กอิชชูที่อยากให้คุณเบญจพลเนี่ยช่วยวิเคราะห์หน่อยนะครับมุมมองหลายคนก็อาจจะเหมือนหรือต่างกันก็ได้มุมมองจากทางบริษัทหลักทรัพย์ ASL เนี่ยน้ำหนักเรื่องบอนด์ยิลด์ที่มันพุ่งมาแต่แถว3เนี่ยอันนี้จะส่งผลอีกนานไหมครับเนี่ยครับก็จนกว่าการประชุมเฟดจะเกิดขึ้นเนี่ยนะครับในช่วงวันที่2พฤษภาคมนี้ว่าเฟดเนี่ยจะส่งสัญญาณอย่างไรจริงๆมันก็มีปัจจัยหลายๆตัวเริ่มบ่งชี้แล้วแหละว่าเฟดในรอบนี้เป็นยังไงแต่ว่าตลาดเองก็อาจจะไม่ได้ไว้ใจความน่าจะเป็นตรงนั้นเท่าไหร่นะครับก็เลยเหมือนกับว่าก็ยังมีความวิตกครับเพราะก่อนหน้านี้ตลาดคิดว่าประชุมต้นเดือนนี้น่าจะยังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้นถ้าจะขึ้นก็น่าจะไปขึ้นทั้งต่อไปใช่ครับมิถุนาปีนี้ก็ไม่เกินถ้าใครตามตัวของ Fed Watch เนี่ยก็จะเห็นว่าตัวเปอร์เซ็นต์เนี่ยความเป็นไปได้ในการที่จะขึ้นในการประชุมรอบนี้มันแค่ 6.7% เองเพียงแต่ว่าหลังๆมาเนี่ยตลาดชักเริ่มไม่ค่อยแน่ใจแล้วล่ะนะว่าถึงปรับปรับรอบนี้จะขึ้นเลยหรือเปล่าสำหรับดอกเบี้ยนะครับเพราะเดิมเนี่ยตลาดคาดว่าปีนี้ก็น่าจะขึ้นไม่เกินสัก3 ครั้งแล้วก็คงจะขึ้นครั้งหนึ่งเว้นไปสักครั้งหนึ่งแล้วค่อยขึ้นไม่น่าจะขึ้นติดกันใช่ครับแต่ตอนนี้ความมั่นใจเริ่มลดลงนะฮะมันก็เลยทำให้ตลาดยังคงแกว่งได้อยู่ใช่ครับจนกว่าจะทราบผลประชุมเฟด1 ถึง 2 พฤษภาคมนี้นะครับใช่ครับประมาณนี้นะครับทีนี้มันโยงไปเรื่องของดอลลาร์อินเด็กซ์ยังไงบ้างครับเนี่ยก็แน่นอนนะครับพอตัวของบอนด์ยิลด์ขึ้นเนี่ยนะครับการโยกย้ายเงินออกจากภูมิภาคเนี่ยไปสู่ที่ตลาดสหรัฐอเมริกามันก็มีมากขึ้นก็ทำให้ไม่ว่าจะเป็นดอลลาร์อินเด็กซ์ก็ปรับตัวขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ค่าเงินสกุลในภูมิภาครวมทั้งค่าเงินบาทไทยเราเองด้วยเนี่ยอ่อนค่าลงไปก็เป็นผลสืบเนื่องกันซึ่งถ้าจริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้ตลาดเนี่ยถามว่ากังวลในเรื่องของเฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยรอบนี้หรือเปล่าเนี่ยน้ำหนักคงค่อนข้างน้อยน้ำหนักความกังวลค่อนข้างน้อยครับแต่ไปกังวลตรงที่ว่าช่วงที่ผ่านมาถ้าใครตามตัวเลขเรื่องเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาจะเห็นได้ว่าตัวเลขประกาศออกมาดีมากเลยดีออกมาหลายๆตัวซึ่งจริงๆน่าจะเป็นเซนติเมนต์ที่ดีนะแต่ตลาดพอเหมือนกับว่าตัวเลขด้านเศรษฐกิจเนี่ยประกาศออกมาดีมากๆเนี่ยคนก็จะไปกังวลว่าเฟดเนี่ยจะไม่ปรับแค่3 รอบความกังวลเดิมๆกลับมาอีกแล้วก็จำเป็นว่า4 รอบหรือเปล่าประมาณนั้นถ้าตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐดีอย่างต่อเนื่องดีวันดีคืนดีเยอะๆเนี่ยความกังวลที่ว่าเฟดอาจจะขึ้นดอกเบี้ยมากกว่า3 ครั้งในปีนี้มันก็จะกลับมาอีกใช่อันนี้ก็จะไม่เป็นผลดีต่อตลาดหุ้นใช่ไหมใช่ครับนะอันนี้คือเกี่ยวพันมาจากเรื่องของบอนด์ยิลด์นะครับผมเอาละแล้วมันเกี่ยวอะไรกับราคาน้ำมันด้วยหรือเปล่าครับคุณเบญจพลไหนๆก็ไหนๆแล้วครับผมราคาน้ำมันจริงๆแล้วเนี่ยฟันดัมเมนทัลไม่ได้สะท้อนดีเท่าไหร่นะครับเพราะจริงๆอย่าง EIA รายงานเมื่อคืนนี้นะฮะออกมาเนี่ยปริมาณสำรองน้ำมันดิบเนี่ยก็มีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นจริงๆส่วนทางกับที่ทางนักวิเคราะห์ที่นั่นคาดด้วยซ้ำนักวิเคราะห์ที่นั่นคาดเนี่ยว่าปริมาณสำรองน้ำมันดิบจะลดลงนะครับแต่ EIA รายงานออกมาเพิ่มขึ้นโดยปกติแล้วปริมาณสำรองเพิ่มขึ้นเนี่ยมันจะไปกดดันตัวของราคาน้ำมันเมื่อวานนี้จะเห็นได้ว่าราคาน้ำมันเนี่ยมีการปิดในแดนบวกจนถึงเช้านี้เองเนี่ยจริงๆราคาน้ำมันก็ยังอยู่ในแดนบวกอยู่นะครับส่วนหนึ่งเป็นผลมาจากในเรื่องของ politics มากกว่านะครับเป็นปัญหาเรื่องการเมืองระหว่างประเทศตอนนี้สหรัฐอเมริกาเนี่ยมีปัญหากับเรื่องของอิหร่านค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะมีปัญหากับทางอิหร่านครับถ้าย้อนไปเมื่อสัก3 ปีที่แล้วเนี่ยอิหร่านเคยลงนามเกี่ยวกับเรื่องของการยุติการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์นะครับซึ่งตอนนั้นก็ได้อีก5 ประเทศที่เป็นพันธมิตรของสหรัฐอเมริกาเนี่ยมาช่วยรับรองในช่วงสัญญาดังกล่าวก็ช่วงเดือนที่ผ่านมาจะเห็นว่าคุณทรัมป์เนี่ยพยายามทวิตตลอดเวลาโหคุณทรัมป์นี่ทวิตบ่อยมากปกติผมไม่เล่น Twitter เลยนะต้องมาเล่น Twitter เพราะว่าตามคุณทรัมป์นี่แหละนะครับก็ทวิตออกมาเนี่ยว่าคำนองให้กับว่าเขาจะไม่ลงนามให้ทางอิหร่านเนี่ยผ่านเพราะว่าเขาสงสัยว่าทางอิหร่านเนี่ยมีการพัฒนาตรงนี้อยู่พอมีความกังวลเกิดขึ้นเนี่ยทุกครั้งเลยที่เราจะเห็นว่ามีความกังวลเกิดขึ้นในตะวันออกกลางเนี่ยราคาน้ำมันจะตอบรับเชิงบวกทันทีนะครับตอนนี้น้ำหนักก็เลยไปทางปัจจัยที่เป็นnon fundamental มากกว่าเรื่องนี้ก็เลยเป็นปัจจัยที่ทำให้ราคาน้ำมันพุ่งขึ้นครับผมแทนที่จะลงเพราะว่าสต็อกน้ำมันเนี่ยมันเพิ่มขึ้นใช่ไหมใช่ครับนะครับสวนทางกันเลยสวนทางกันไปนะไปให้น้ำหนักเรื่องสหรัฐกับอิหร่านมากกว่าราคาน้ำมันก็เลยผิดเป็นบวกนะครับมุมมองของทางบริษัทหลักทรัพย์ ASL เนี่ยคิดว่าราคาน้ำมันจะทรงๆอยู่ในระดับสูงอย่างเนี้ยไปอีกนานสักแค่ไหนครับเนี่ย
ครับก็ในมุมมองของเรานะครับก็ราคาน้ำมันณวันนี้เนี่ยถ้าดู year to date แล้วสูงกว่าสมมติฐานที่เราประเมินไว้อยู่แล้วนะครับก็ผมเชื่อว่าสูงกว่าสมมติฐานในตลาดที่เขาประเมินเอาไว้ด้วยปีนี้น้ำมันคาดว่าเท่าไหร่ครับเนี่ยปีนี้ราคาน้ำมันเนี่ยเรามองที่ประมาณสัก55-60 เหรียญต่อบาร์เรลระหว่าง55 ถึง 60 เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลครับผมแต่ราคาน้ำมันตอนนี้ยืนสัก68 เหรียญแต่เรามองว่าราคาน้ำมันอาจจะยืนอยู่ประมาณเนี้ย68 เหรียญเนี่ยบวกลบไม่เกิน2 เหรียญเนี่ยต่อเนื่องสักพักนึงได้สักพักนึงเลยที่จะปนเปลี่ยนแถวๆใกล้ๆ70 เหรียญนะครับซึ่งก็จะเป็นอานิสงส์ต่อหุ้นในกลุ่มพลังงานทั่วโลกและบ้านเราด้วยใช่เอาละครับมุมมองนะครับจากทางบริษัทหลักทรัพย์ ASL มองยังไงกับแนวโน้มตลาดหุ้นไทยในช่วงที่เหลือของสัปดาห์นี้ครับคุณเบญจพลครับครับจริงๆเรามองกรอบนี้ตั้งแต่ต้นสัปดาห์นะครับแล้วก็ในช่วงที่เหลือของสัปดาห์นี้กรอบก็ไม่น่าจะหลุดจากนี้เท่าไหร่นะครับเรามองกรอบของเซ็ตเนี่ยอยู่ที่ 1,750 นะครับถึง 1,820 ครับกรอบแนวรับด้านล่าง 1,750 จุดนะครับส่วนกรอบแนวต้านด้านบนก็คือ 1,820 จุดครับผมน่าจะไปได้ไม่ไกลจากนี้ด้วยนะครับไม่น่าไกลจากนี้จะเป็นไซด์เวย์ต่อแหละครับครับมันจะเป็นลักษณะของการไซด์เวย์นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเราไปดูในรายละเอียดเนี่ยมันมีทั้งปัจจัยบวกและปัจจัยลบเนี่ยสอดคล้องกันไปอยู่นะครับในเรื่องของปัจจัยลบจากต่างประเทศเองก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับปัจจัยลบจากในประเทศเองเนี่ยมันไม่มีอยู่แล้วแต่มีปัจจัยบวกด้วยซ้ำในเรื่องของภาวะเศรษฐกิจที่มันยังคอยดันนะครับเพราะนั้นการลงเนี่ยอาจจะลงไม่ได้แรงมากแต่ว่าการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นก็มีอัพไซด์ที่ค่อนข้างจำกัดจากปัจจัยต่างประเทศลงก็ไม่ลงแรงขึ้นก็ขึ้นได้ไม่เยอะลงก็ลงได้ไม่แยะครับผมประมาณนั้นภาวะก็คือไซด์เวย์ต่อนะครับในช่วงที่เหลือของสัปดาห์และภาวะแบบนี้น่าจะกินยาวต่อไปยังสัปดาห์หน้าด้วยไหมครับเนี่ยสัปดาห์หน้าด้วยครับเรามองกรอบของสัปดาห์หน้าไว้ที่1765ครับถึง1820ก็ใกล้เคียงกันเลยนะใกล้เคียงแล้วอะไรคือกลยุทธ์การลงทุนจากทางบริษัทหลักทรัพย์ ASL ประเทศไทยครับครับกลยุทธ์การลงทุนของเราคงเป็นลักษณะของการ selective นะครับหุ้นตอนนี้ต้องยอมรับว่าอย่างหนึ่งเนี่ยมันถูกกดดันด้วยของ valuation ด้วยนะครับเพราะว่าหุ้นขนาดใหญ่ก่อนหน้านี้มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างมากนะครับแล้วก็ช่วงของปลายเดือนนี้ต่อเนื่องถึงต้นเดือนหน้าเนี่ยเป็นช่วงที่ยังประกาศผลประกอบการของบริษัทขนาดใหญ่อยู่นะครับซึ่งออกมาแล้วจริงๆเนี่ยไม่ว่าจะออกมาดีก็มีลักษณะของการขายทำกำไรนะครับออกมาไม่ดีหรือต่ำกว่าคาดก็มีการขายกำไรเหมือนกันนะครับก็เป็นปัจจัยกดดันตัวของเซ็ตพอสมควรและอย่างที่เคยให้สัมภาษณ์กับทางคุณยุทธนาไปก่อนหน้านี้นะครับว่าเกี่ยวกับเรื่องของเทศกาล XD ก็ยังมีอยู่ต่อเนื่องเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพของตลาดเนี่ยตอนนี้ปัจจัยบวกเนี่ยมันมีอยู่ปัจจัยเดียวก็คือในเรื่องของภาวะเศรษฐกิจโดยรวมในประเทศที่ยังคงดูดีอยู่นะครับก็เป็นปัจจัยจำกัดดาวไซด์ไปแต่อัพไซด์ก็ยังคงถูกกดดันจากต่างประเทศอยู่นะครับต้องบอกว่ามันมีตัวกดดันอีกหลายต่อหลายตัวเลยนะครับโดยเฉพาะเทศกาลขึ้นเครื่องหมาย XD ใช่ไหมอย่างวันนี้ซื้อวันนี้ได้ปันผลเพราะว่าพรุ่งนี้จะขึ้น XD กันเพียบเลยนะฮะเอาตัวหลักๆนะที่จะขึ้น XD ในวันพรุ่งนี้นะก็คือซื้อวันนี้ได้ปันผลซื้อพรุ่งนี้ไม่ได้แล้วนะไม่ได้แล้วเพราะว่าขึ้น XD พรุ่งนี้นะครับตัวหลักๆอย่าง BEM CPO นะครับโรงพยาบาลเอกชัยนะครับ iNet นะครับ MTLS นะครับแล้วก็ Tisco เป็นต้นนะครับถ้าจะซื้อเพื่อรับปันผลก็ต้องซื้อวันนี้นะเพราะพรุ่งนี้ XD แต่ถ้าเกิดใครต้องการที่จะถือระยะยาวก็ให้ขึ้น XD แล้วย่อก่อนค่อยซื้อใช่ไหมฮะใช่ครับนะครับเอาละครับก่อนจะไปดูหุ้นเด่นนะครับมีคุณผู้ฟังที่รักฝากคำถามมาผ่านทางแอปพลิเคชัน Line ID ของเราก็คือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว ASI แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับคุณอัธพลบอกว่าช่วยตัดสินหน่อยตอนนี้รักพี่เสียดายน้องอยู่นะหรืออาจจะรวบคู่เลยก็ได้ระหว่าง IRPC จำกัดมหาชนกับตัว SAT นะครับบริษัทสมบูรณ์ Advanced Technology จำกัดมหาชนขอทีละตัวก่อนครับพื้นฐานและแนวโน้มแต่ละตัวเป็นยังไงบ้างครับคุณเบญจพลครับครับ IRPC ก่อนละกันครับเริ่มที่ตัว IRPC ก่อน IRPC ต้องบอกก่อนว่าผลประกอบการในไตรมาส 1เนี่ยถ้ามองของในแง่ของกำไรสุทธิเนี่ยลดลงเมื่อเทียบกับไตรมาส 4ค่อนข้างจะมีนัยยะส่วนหนึ่งเป็นผลมาจากในเรื่องของการรับรู้สต็อกเกนที่ลดลงไตรมาสนี้เราคาดการสต็อกเกนเอาไว้แค่400 ล้านถ้าเทียบกับสต็อกเกนที่เกิดขึ้นในไตรมาส 4เนี่ยประมาณ 2,100 ล้านอันนี้หายไปค่อนข้างมีนัยสำคัญแต่ผมมองตรงนี้เป็นรายการพิเศษนะครับแม้ว่าจะเกิดขึ้นทุกไตรมาสก็ตามแต่จริงๆแล้วต้องไปดูที่โอเปอเรชั่นจริงๆเป็นยังไงพอไปดูที่โอเปอเรชั่นจริงๆเนี่ยเราคาดการโอเปอเรชั่นเนี่ยกำไรปกตินะครับเอาไว้ 2,500 ล้านบาทสำหรับไตรมาส 1ครับผมคาดการกำไรของ IRPC ไว้เท่าไหร่ครับ 2,500 ล้านบาท 2,500 ล้านบาทถ้าออกมาตามนี้ถือว่าสวยไหมถือว่าสวยนะครับมันประมาณสัก 18-19% ของประมาณการทั้งปีที่เราคาดการเอาไว้แล้วก็ถ้าเทียบกับไตรมาสที่แล้วเนี่ยขึ้นมา 17% เทียบกับช่วงในการของปีก่อนเนี่ยขึ้นมา 240%เพ
ราะว่าช่วงไตรมาส1ปีที่แล้วนี่หยุดซ่อมตามแผนไปนะครับส่วนไตรมาสนี้ที่ขึ้นมาเนี่ยต้องบอกว่าตอนแรกที่กังวลกันเรื่องค่ากันกลั่นเนี่ยนะครับต้องบอกก่อนว่าค่ากันสิงคโปร์ที่เขาย่อลงไปเนี่ยเพราะว่าในสัดส่วนของค่ากันกลั่นที่สิงคโปร์เนี่ยมีน้ำมันเบนซินค่อนข้างเยอะแต่ว่าโรงกลั่นบ้านเราเนี่ยมีน้ำมันดีเซลเยอะคนละแบบกันนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆค่ากันกลั่นในบ้านเราไม่ได้รับผลกระทบมากนะครับอีกตัวหนึ่งก็คือตัวขูดพรีเมียมที่บอกว่าต้นทุนมันจะแพงขึ้นจริงๆพอประกาศมาจริงแพงขึ้นไม่ได้เยอะกระทบน้อยที่กังวลใช่มองว่าผลประกอบการไตรมาส1/61ของ IRPC จะออกมาสวยนะครับครับผมแล้วคาดการกำไรทั้งปีจะเป็นยังไงบ้างครับทั้งปีเราประเมินกำไรสุทธิเอาไว้ 13,000 ล้านบาท 13,000 ล้านนะฮะครับผมค่อนข้างสวยนะครับค่อนข้างสวยซื้อไม่ซื้อหุ้นของ IRPC ครับเนี่ยครับผมแนะนำซื้อครับแนะนำซื้อ IRPC นะครับราคาเป้าหมายที่เหมาะสมเท่าไหร่ครับ 8.4 บาทครับ8 บาท 40 สตางค์สำหรับ IRPC นะครับครับผมขยับมาดูตัวของสมบูรณ์ Advanced Technology จำกัดมหาชนครับครับสมบูรณ์ Advanced เนี่ยต้องออกตัวก่อนว่าเราไม่ได้ cover หุ้นตัวนี้โดยตรงนะครับแต่ว่าเราเชียร์ในเชิงของกลยุทธ์ไปเชียร์ในเชิงของกลยุทธ์นะสำหรับสมบูรณ์นะครับผมเป็นยังไงครับครับคือถ้าใครติดตามในส่วนของ Stock Highlight นะครับซึ่งเป็น Product หลักของทาง ASL เนี่ยในเชิงของกลยุทธ์เนี่ยสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเรามีเชียร์ตัวของแซดไปหรือสมบูรณ์แอดวานซ์ไปนะครับตัวหนึ่งซึ่งเรามองว่าปัจจัยบวกที่จะมาหนุนตัวของราคาหุ้นเขาในระยะสั้นเนี่ยก็คือการประกาศตัวเลขภาคยานยนต์นะครับทั้งในส่วนของตัวเลขการผลิตและก็ตัวเลขการส่งออกซึ่งก็ดีขึ้นใช่ล่าสุดเนี่ยที่ประกาศออกมาในเดือนมีนาคมเนี่ยตัวเลขผลิตเนี่ยโตขึ้น 5% ครับตัวเลขส่งออกทั้งไตรมาส1เลยเนี่ยนะครับเราส่งออกเพิ่มขึ้น 11%ครับแน่นอนครับว่าพอส่งออกขึ้นเพิ่มขึ้นผลิตเพิ่มขึ้นเนี่ยกลุ่มที่เป็นชิ้นส่วนยานยนต์เนี่ยได้ประโยชน์มากที่สุดซึ่งเราก็มองว่าแซดเนี่ยน่าสนใจราคาหุ้นเองก่อนหน้านี้ก็ลงมาค่อนข้างเยอะยังเป็นแลกการ์ดอยู่คำแนะนำตกลงซื้อไม่ซื้อหุ้นของสมบูรณ์แอดวานซ์ครับครับผมแนะนำซื้อนะครับแนะนำซื้อนะครับครับผมแต่ต้องอ้างอิงมูลค่าเหมาะสมของคอนเซนซัสนะครับคอนเซนซัสเนี่ยประเมินมูลค่าเหมาะสมไว้ที่24 บาทมูลค่าเหมาะสมทางพื้นฐานอยู่ที่24 บาทนะครับสำหรับตัวสมบูรณ์แอดวานซ์นะครับและคอมเมนต์ซื้อเชิงกลยุทธ์นะครับสำหรับ SAT นะครับสำหรับคุณอัธพลแล้วทั้ง IRPC และก็ตัวของสมบูรณ์แอดวานซ์เนี่ยน่าสนใจทั้งคู่เลยป่ะครับน่าสนใจทั้งคู่ครับน่าสนใจทั้งคู่นะครับราคาเป้าหมาย IRPC 8 บาท 40 สตางค์ราคาเป้าหมายสมบูรณ์แอดวานซ์24 บาทตามคอนเซนซัสนะครับซื้อได้ทั้งคู่นะครับซื้อได้ทั้งคู่ครับแต่ถ้าจำเป็นต้องซื้อตัวเดียวคุณเบญจพลเลือกตัวไหนครับเนี่ยผมคิดอยู่แล้วว่าเดี๋ยวคุณยุทธนาต้องถามผมอย่างนี้ครับผมมั่นใจ IRPC มากกว่าครับดอกจันไว้ที่ IRPC นะครับผมซื้อได้2ตัวก็ซื้อแต่ถ้าจำเป็นต้องซื้อตัวใดตัวหนึ่งก่อนก็ IRPC น่าสนใจกว่านะครับประมาณนี้นะครับคุณอัธพลครับเอาละครับเราไปปิดท้ายกันที่หุ้นเด่นประจำสัปดาห์นี้จากทางบริษัทหลักทรัพย์ ASL ประเทศไทยขอไม่เกิน2เหมือนเดิมครับคุณเบญจพลครับผม ไปที่บริษัทแรกก่อนเลยครับครับเราเลือกตัวของ AAV ชอบสายการบินนะครับชอบสายการบินครับAAV Asia Aviation จำกัดมหาชนอะไรคือไฮไลท์ของ AAV ครับแน่นอนครับว่าตอนนี้อยู่ในช่วงของการประกาศผลประกอบการอันนี้ข้อที่1และผลประกอบการที่จะประกาศเนี่ยมันอยู่ในช่วงของไฮซีซั่นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถูกคาดหมายผลประกอบการอยู่แล้วว่าจะออกมาดีในไตรมาส1เนี่ยเราประเมินกำไรสุทธิ668 ล้านบาทก็เพิ่มขึ้นถึง 41% จากไตรมาสก่อนก็ถือว่าออกมาสวยถือว่าสวยนี่สำคัญพอสมควรไอ้ที่กังวลกันก่อนหน้านี้เกี่ยวกับเรื่องของต้นทุนเชื้อเพลิงที่มีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นเนี่ยเรามองว่าตลาดเนี่ยกังวลจนเกินไปอันนี้ข้อที่1 2ก็คือว่าราคาหุ้นเนี่ยสะท้อนความเสี่ยงตรงนั้นไปพอสมควรแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจังหวะตรงนี้เรามองว่าเป็นจังหวะที่ดีต่อการเข้าไปซื้อคือถามว่าต้นทุนเชื้อเพลิงกดดันเขาแค่ไหนเราไปดูว่าต้นทุนเชื้อเพลิงที่เป็นต้นทุนรวมนะฮะรวมต้นทุนเชื้อเพลิงด้วยเนี่ยต่อซีดเนี่ยนะครับในไตรมาสที่แล้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 1.51 บาทต่อซีดแต่ว่าเนี้ยเราประเมินเอาไว้ที่ 1.57 บาทซึ่งจริงๆขึ้นมาแค่ 3% เองนะครับก็ไม่ได้เยอะมากกำไรก็ยังอยู่ในแนวโน้มของการเติบโตอยู่แล้วกำไรในช่วงที่เหลือของปีหลังไตรมาส1จะดีต่อเนื่องไหมครับสำหรับ AAV ไตรมาส2เนี่ยยังเป็นไฮซีซั่นอยู่สักครึ่งไตรมาสนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยน่าจะยังเห็นกำไรที่อ่อนตัวลงได้นะครับก็อาจจะเป็นการสั่งของการเล่นรอบนะครับเพื่อเก็งกำไรผลประกอบการไปเท่านั้นเองในไตรมาส1เพราะฉะนั้นเนี่ย AAV เหมาะสำหรับเล่นรอบสตอรี่เก่งกำไรผลประกอบการไตรมาส1ที่คาดว่าจะออกมาสวยนะครับงบจะออกประมาณสักวันที่11 พฤษภาคม11 พฤษภาคมนะคาดว่างบของ AAV จะออกนะครับตกลงคำแนะนำจากบริษัทหลักทรัพย์ ASL ซื้อไม่ซื้อหุ้นของ AAV ครับครับแนะนำซื้อครับแนะนำซื้อ AAV Asia Aviation จำกัดมหาชนหรือว่า Air Asia นะครับราคาเป้าหมายที่เหมาะสมเท่าไหร่ครับ7 บาท 10ครับ7 บาท 10 สตางค์นะครับ7 บาท 10 สตางค์เป็นราคาเป้าหมายที่เหมาะสมสำหรับ AAV นะครับแล้วซื้อได้แถวไหนครับเนี่ยผมมองราคาตรง5 บาท 60 ถึง 5 บาท 70ครับ5 บาท 60 สตางค์ถึง5 บาท 70 สตางค์ทยอยเก็บได้นะครับสำหรับ AAV นะครับส่วนถ้าจะตั้งจุดตัดขาดทุนก็ประมาณสัก 5%
ประมาณนี้นะเพราะว่าเป็นหุ้นที่บอกแล้วว่าเล่นรอบนะครับเก็งกำไรผลประกอบการไตรมาส 1สำหรับ AAV นะครับเอาละครับขยับไปดูหุ้นเด่นตัวสุดท้ายแล้วครับเราเลือกมาอีกตัวหนึ่งก็คือตัวของเอราวัณธีมท่องเที่ยวนะครับธีมท่องเที่ยวเอราวัณโทษนะครับปกติธีมท่องเที่ยวก็จะมีเซนเทลมีเอราวัณแล้วก็มิ้นทำไมถึงได้เลือกเอราวัณล่ะครับก็ส่วนหนึ่งเนี่ยต้องบอกก่อนว่าช่วงที่ผ่านมาโรงแรมแข่งขันกันค่อนข้างเยอะใช่นะครับโรงแรมที่มีโกรธอยู่และชัดเจนมากๆในเรื่องของแผนในเรื่องของการขยายธุรกิจเนี่ยน่าจะเป็นตัวของเอราวัณเพราะว่าจริงๆแล้ววันนี้ไม่ว่าจะเป็นโรงแรมในกลุ่มของมิดสเกลนะครับหรือว่าโรงแรมในกลุ่มของลักชัวรี่เนี่ยตอนนี้แข่งกันค่อนข้างเยอะมากจนกระทั่งรูมเรทเนี่ยมันไม่สามารถที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นได้เยอะนะครับในตัวของเอราวัณเองเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้างประสบความสำเร็จนะครับตั้งแต่เอาแบรนด์ไอบริดจ์เข้ามานะครับจนกระทั่งพัฒนาแบรนด์ของตัวเองเป็นตัวของฮอปอินนะครับซึ่งในไตรมาส 1เนี่ยก็มีการเปิดเพิ่มอีก1สาขาก็ได้รับการตอบรับค่อนข้างดีรูมเรทเนี่ยถ้าในกลุ่มโรงแรมเดิมของเขาเนี่ยก็ยังโกรธ 6% นะครับเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนในกลุ่มของฮอปอินนะครับรูมเรทก็โกรธประมาณ 9% นะครับเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนเพราะฉะนั้นเลยมองภาพรวมว่าไตรมาส 1เนี่ยผลประกอบการออกมาน่าจะสวยนะครับในแง่ของกำไรจากการดำเนินงานปกติเนี่ยประเมินในไตรมาส 1เอาไว้เนี่ยไม่น่าจะน้อยกว่า250ล้านบาทถ้าเทียบกับไตรมาส 4ก็ถือว่าขึ้นมาเกือบเท่าตัวเป็นอีกตัวหนึ่งที่คาดว่าผลประกอบการไตรมาส 1ถ้า61จะออกมาสวยนะครับสำหรับดีเอราวัณนะครับแล้วไตรมาส 2, 3, 4จะดีต่อเนื่องไหมครับคล้ายๆกับ AAV ฮะเพราะว่าธุรกิจเป็นซีซันนอลเหมือนกันเล่นรอบกันไปเล่นรอบเหมือนกันตามสตอรี่เก็งกำไรผลประกอบการไตรมาส 1นะครับเอาละครับคำแนะนำจากทาง ASL ตกลงซื้อไม่ซื้อหุ้นของดิเอราวัณครับครับผมแนะนำซื้อครับแนะนำซื้อ ERW ดิเอราวัณกรุ๊ปจำกัดมหาชนราคาเป้าหมายที่เหมาะสมเท่าไหร่ครับ10 บาทครับ10 บาท10 บาทเป็นราคาเป้าหมายที่เหมาะสมสำหรับดิเอราวัณนะครับแล้วซื้อแถวไหนครับเรามองราคาที่8 บาท 10ถึง8 บาท 20น่าสนใจที่จะเข้าไปซื้อระหว่าง8 บาท 10 สตางค์ถึง8 บาท 20 สตางค์ย่อมาทยอยเก็บนะฮะซึ่งราคาก็ป้วนเปี้ยนแถวเนี้ยนะครับผมนะครับเอาละครับนี่คือ2หุ้นเด่นนะครับจากทางบริษัทหลักทรัพย์ ASL ตัวแรก AAV Asia Aviation จำกัดมหาชนราคาเป้าหมายที่เหมาะสมคือ7 บาท 10 สตางค์และตัวที่2ก็คือ ERW ดิเอราวัณกรุ๊ปจำกัดมหาชนราคาเป้าหมายที่เหมาะสมคือ10 บาทนะครับธีมเดียวกันคือเก่งผลประกอบการไตรมาส 1จะออกมาสวยนั่นเองนะครับเอาละครับมีอะไรเพิ่มเติมจะทิ้งท้ายกับคุณผู้ฟังที่รักของเราเกี่ยวกับผลงานคุณภาพของบริษัทหลักทรัพย์ ASL เชิญครับครับก็ขอขอบคุณรายการคุณยุทธนามากนะครับที่ให้เกียรติกับทางบริษัทหลักทรัพย์ ASL นะครับก็จริงๆทุกวันนี้เนี่ยเรามีรายการตอนเช้าอยู่นะครับเป็นรายการ Morning Brief นะครับก็จะมานำเสนอภาพรวมเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนแล้วก็กลยุทธ์การลงทุนในแต่ละวันนะครับรายการเนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่ 8:30 น.เป็นต้นไปนะครับก็ฝากทุกท่านช่วยติดตามด้วยนะครับรวมทั้ง LINE แอดของทางบริษัทที่เราจะส่งข้อมูลข่าวสารตลอดช่วงเวลาในการซื้อขายก็จะเป็น @ASL on net นะครับก็พิมพ์สัญลักษณ์ตัว ASI ครับผมแล้วพิมพ์คำว่า ASL on net ASL on net นะครับผมติดกันเลยติดตามกันนะครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณอย่างสูงนะครับคุณเบญจพลครับขอบคุณคุณยุทธนามากครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับครับคุณเบญจพลสุดวณิชรองกรรมการผู้จัดการหัวหน้าฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์ ASL นะครับมาคุยให้เราฟังถึงแนวโน้มมาให้กลยุทธ์การลงทุนและมาฝากหุ้นเด่นเอาไว้ให้เราอย่าลืมไปทำการบ้านต่อดีๆก่อนตัดสินใจลงทุนด้วยนะครับเอาละครับคุณผู้ฟังครับเราจะพักกันครู่เดียวแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาช่วงสุดท้ายของรายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินกันต่อครับรายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสงสนับสนุนโดยบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนMoney Plus Money Shot ขอเชิญเข้าร่วมเวิร์กช็อปลงทุนหุ้นด้วยเครื่องมือทางเทคนิค Basic Level 2 ไม่ใช่เซียนก็เรียนรู้ได้โดยคุณอ้วนณัฐพลคำถาเครือสัมมนา Level 2 มีเนื้อหาบางส่วนอยู่ใน Level 1 ก็เราเอามาขยายให้เข้มข้นมากขึ้นเจาะลึกมากขึ้นเพราะฉะนั้นเหมาะกับกลุ่มที่ยังไม่ได้เรียน Level 1 รวมถึงที่เรียน Level 1 กับทางเรามาอยู่แล้วพบกันวันเสาร์ที่26พฤษภาคมนี้สำรองที่นั่งด่วน0819849735หรือ Line ID @Money Plus ด่วนรับจำนวนจำกัดนะครับ